ทัศนศึกษาโรงงานอินไดแก้เฮ้ยรีบเล่นก่อนเลย5 4 3 2ทัศนศึกษาโรงงานอินไดแก้แห่ได้กินต้องไปทางไหนเอาแห่หรืออะไรทัศนศึกษาโรงงานอินไดแก้แห่ได้กินเมื่อไหร่กี่ปีนะสโลแกนเนี้ยมาเป็น100 กว่าปีแล้วค่ะโหอินไดแก้เหรอเดี๋ยวเกินไป10 ปีตกใจนึกว่าโรงงานตั้งแต่กรุงสมัยก่อนรัตนโกสินทร์แนะนำตัวนิดนึงได้ไหมฮะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะก็ชื่อเอนะคะอ้าวออกตัวเรียกพี่ๆได้แล้ว เราจะชิงเรียกพี่เอ๋ก็ไม่ได้สวัสดีครับน้องพี่เอ๋ครับสวัสดีค่ะคุณเอ๋ทำอะไรที่นี่ครับก็เป็นผู้จัดการดูแลในส่วนของการควบคุมคุณภาพการผลิตค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกระบวนการผลิตแล้วก็ระบบการควบคุมคุณภาพทั้งเครื่องปรับอากาศที่อยู่ภายในอาคารแล้วก็ภายนอกอาคารมันมีเครื่องปรับอากาศที่อยู่ข้างนอกด้วยเหรอครับใช่ค่ะอยู่ภายนอกอาคารก็จะต้องเชื่อมต่อกันหมายถึงไอคอมเพรสเซอร์ใช่ค่ะโอเคผมก็นึกว่าแบบโอ้ที่โลกร้อนเราเพราะเราไม่เปิดแอร์ข้างนอกนี่เองค่ะก็สำหรับจุดแรกที่เราจะพามาเยี่ยมชมนะคะก็จะเป็นลายการประกอบผลิตภัณฑ์ที่ติดตั้งภายในอาคารค่ะตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ที่ไปติดตั้งในห้องนอนห้องนั่งเล่นก็สำหรับจุดแรกเนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะก็จะมีการส่งชิ้นงานมาจากลายซัพพอร์ตแล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการลายหลักอีกทีหนึ่งเช่น Electric Box จะมีการประกอบจนมาเป็น Electric Box เรียบร้อยแล้ว Heat Exchanger ประกอบจะมาเป็น Heat Exchanger เรียบร้อยแล้วก็เอาทั้งหมดมารวมกันที่ลายนี้ค่ะมีการทำชิ้นส่วนอื่นๆมาก่อนแล้วก็มาประกอบกันที่จุดนี้ใช่ค่ะเวลาที่ช่างมาล้างแอร์ครับทำไมเขาต้องมาล้างที่ Heat Exchanger ครับคือถ้าเกิดว่ามันมีความสกปรกเช่นมีเมือกมีฝุ่นเกาะแล้วมันก็จะทำให้การแลกเปลี่ยนความร้อนได้ไม่ดีฉะนั้นก็คือเขาจะต้องทำความสะอาดแล้วน้ำยาแอร์เติมตรงไหนครับจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ outdoor ที่ติดตั้งภายนอกอาคารกว่าจะมาถึงขั้นตอนนี้ครับจริงๆแล้วมันมีชิ้นส่วนที่ถูกใส่เข้ามาแล้วครับกี่ชิ้นล่ะครับจากตรงนี้จริงๆก็ค่อนข้างหลายชิ้นก็จริงๆเป็นหลัก10หรืออาจจะเกือบ100เลยค่ะก็หลังจากที่มีการใส่เข้ามาแล้วเนี่ยในกระบวนการของเราจะมีการตรวจสอบความถูกต้องด้วยจุดแรกที่เราจะพามาดูก็คือเป็นระบบ Vision Camera จะเป็นกล้องที่ถ่ายภาพเพื่อที่จะเช็คว่าพนักงานมีการประกอบมาถูกต้องไหมแล้วก็ครบถ้วนไหมขั้นตอนก่อนหน้านี้ประกอบพนักงานประกอบก็คือประกอบมือใช่ค่ะเป็นจำนวนหลังจากที่ตรวจสอบแล้วตามไอเทมที่กำหนดตรงนี้ค่ะแล้วก็จะขึ้นหน้าจอสีเขียวแบบนี้แสดงว่าทุกอย่างถูกต้องก็จะผ่านไปกระบวนการถัดไปได้สเตชันนี้ครับทำอะไรครับสเตชันนี้นะคะก็คือจะเป็นอีกหนึ่งจุดการตรวจสอบที่สำคัญค่ะก็คือการตรวจสอบว่าโปรดักต์เนี่ยไม่มีการรั่วซึมก็พนักงานจะเช็คทุกจุดเชื่อมว่ามีรอยรั่วออกมาหรือเปล่าเขาก็จะมีเครื่องมือฮีเลียมดีเทคเตอร์ค่ะจะตรวจจับแก๊สรั่วที่รั่วไหลออกมาแสดงว่าเราใช้การยิงแก๊สฮีเลียมเข้าไปในระบบท่อแล้วถ้ามันรั่วออกมาเราจะดีเทคได้ใช่ค่ะก็จะเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนั้นก็สำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะกรณีที่ทางช่างแอร์เนี่ยมีการมาล้างแอร์แล้วก็มีการแจ้งว่าจะต้องเติมน้ำยาแอร์ทุกครั้งเนี่ยก็ขอให้สอบถามทางช่างกลับไปนะคะว่ามีจุดรั่วซึมที่จุดไหนแล้วก็มีการซ่อมแซมแล้วหรือยังก็ขอให้ทำการซ่อมแซมก่อนแล้วหลังจากนั้นถึงจะมีการเติมน้ำยาเข้าไปเพื่อให้ระบบของเราเป็นระบบปิดที่สมบูรณ์นะคะเพราะจริงๆมันจะต้องไม่รั่วค่ะอันนี้คือจุดที่สำคัญน้ำยาแอร์เติมเท่าไหร่มันควรจะต้องอยู่เท่าเดิมใช่ค่ะในปริมาณที่กำหนดอันนี้ครับสเตชันนี้เขาทำอะไรครับเหมือนกำลังมีการคีบอะไรบางอย่างอยู่สเตชันนี้จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบแอปเปิลแลนด์ค่ะเขาก็จะมีหน้าจอในการตรวจสอบไอเทมต่างๆตามนี้เลยค่ะคือด้วยความที่1รายการผลิตอะค่ะจะมีรุ่นที่ขึ้นค่อนข้างหลากหลายคือเราพยายามไม่ให้พนักงานใช้ความจำในการทำงานก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาเป็น EWI สมมุติมีโมเดลรุ่น A ขึ้นมาเขาก็จะขึ้นหน้าจอของรุ่นนั้นๆแล้วเขาก็จะตรวจสอบตามซึ่งแต่ละรุ่นก็จะมีความหลากหลายแล้วก็แตกต่างกันไป1รายที่วิ่งมานี่คือไม่ใช่เครื่องรุ่นเดียวกันหรอครับไม่ใช่ค่ะก็จะมีโมเดล A โมเดล B โมเดล C ขึ้นหลากหลายมีกี่โมเดลครับทั้งหมดถ้ารายนี้ประมาณ70โมเดลเลยค่ะโอ้แต่ว่าวันหนึ่งก็อาจจะขึ้นไม่ครบนะคะก็จะสลับเรียนไปตามแผนตามออเดอร์ป่ะฮะตามออเดอร์ตามแผนที่วางไว้จุดถัดไปจะเป็นการประกอบเคสซิ่งที่เป็นพลาสติกนะคะตัวนี้ที่เป็นพลาสติกอะค่ะที่ตัวฝาครอบตัวนี้เราจะเรียกว่าฟอนต์กิวแล้วก็อย่างตัวฟอนต์เนี่ยค่ะมันก็จะถูกเสิร์ฟมาจากลายซัพพอร์ตเราจะยืนยันความถูกต้องอะค่ะโดยการแมทชิ่งจับคู่ผมชอบเสียงในนี้มากเลยคุณได้ยินป่ะโอ้โหครบแล้วพูดแบบเฟรนลี่มากก็เป็นระบบการเตือนอยากรู้ว่าทำไมเราต้องมีโมเดลถึงประมาณ70โมเดลเลยครับจริงๆเราส่งขายหลายตลาดแต่ละตลาดก็จะมีชื่อรุ่นที่แตกต่างกันไปทำให้มีหลายรุ่นแล้วก็รวมถึงโปรดักต์ของเราที่มีหลายซีรีส์อะค่ะที่มีการพัฒนามาหลายซีรีส์ก็เลยอาจจะเยอะนิดนึงก็เดี๋ยวขอมาที่สเตชันนี้ก่อนนะคะสเตชันนี้จะเป็นโรบอทนะคะในการทำงานจะเป็นโปรเซสการทดสอบไฮโวลต์หรือว่าการทดสอบการทนต่อเปลือกไฟกระชากไฟฟ้าแรงดันสูงก็ตรวจสอบค่าความเป็นฉนวนตรวจสอบการเชื่อมต่อของระบบกราวโปรดักต์เนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบไปเนี้ย100%ก็มั่นใจได้ว่า
โปรดักที่ถูกส่งไปที่ลูกค้าเนี่ยปลอดภัยแน่นอน กระบวนการถัดไปนะคะจะเป็นกระบวนการทดสอบในห้อง running test ซึ่งกระบวนการนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆเข้าไปเยี่ยมชมด้านในตรงนี้ก็จะเป็นห้องทดสอบนะคะจะต้องทดสอบประสิทธิภาพการทำงานนะคะว่าเราสามารถทำงานได้เป็นปกติไหมตามมาตรฐานที่กำหนดไว้จะทำการทดสอบโดยเครื่องจักรนะคะจัดเมนหน้าจอตรงนี้ก็จะบอกสเต็ปในการทดสอบว่าต้องเทสอะไรบ้าง ตรวจสอบทุกเครื่อง 100%เหรอครับ ใช่ค่ะ มีการจ่ายไฟเข้าไปแล้วก็ดูพวกกระแสดูการเปลี่ยนรอบของพัดลมว่าสามารถที่จะทำงานได้ตามคำสั่งไหม เวลาช่างมาติดตั้งแอร์ให้บ้านเราก็ไม่ได้ไปยืนดูกันเท่าไหร่ เราก็เลยไม่ค่อยได้เห็นข้างใน หรือเวลาเขามาล้างแอร์เราก็ไม่ได้ไปยืนดูเช่นกัน ใช่ เราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆ สายไฟมันอยู่ด้านหน้า เพราะตอนช่างมาล้างแอร์ที่บ้านผมซื้อฟองน้ำไปให้เขาอย่าล้างจานเขาบอกว่าไม่ต้องก็ได้ครับพี่ คนละล้างแล้วคนละแบบด้านล้างจานผมโอ้โห ไม่แต่ที่กำลังเซอร์ไพรส์ก็คือตอนนี้ผมดูที่กำลังทำอยู่อะทุกขั้นตอนบอกละเอียดมากๆเลยนะงานกำลังจะเข้ามาแล้วนะงานเข้ามาเสร็จอ้าวใส่กดปุ่มนี้เลย ทุกขั้นตอนเลยละเอียดมากๆอะจนผ่านเสร็จก็บอกเนี่ยกรุณาถอดจิ๊กออกคือบอกหมดเลย แล้วผมสังเกตเห็นว่ามีรีโมทแอร์อยู่ตรงนี้ด้วย ห้องเนี้ยปกติเราจะมีการคอนโทรลอุณหภูมิ แล้วก็ต้องควบคุมเรื่องเสียงด้วย เพราะว่าเราจะมีการฟังเสียงด้วยว่ามีการทำงานที่เงียบปกติ คนเลยต้องอยู่ในห้องต่างหากออกมาเข้าใจละ เพราะว่าเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ด้วยที่มันเงียบอยู่แล้ว เราก็อยากได้ยินว่าเอ๊ะมีเสียงไหมอะไรยังไง ใช่ค่ะผิดปกติหรือเปล่า สีหมวกพนักงาน ผมไม่ได้เห็นเป็นสีหมวกนะแต่ที่ผมเห็นนะจริงๆมันคือเหมือนตัวหมวกของ ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงทักษะความเชี่ยวชาญของพนักงาน พนักงานที่ทำงานที่ห้องนี้ได้เนี่ยจะต้องมีความเชี่ยวชาญผ่านการฝึกอบรม แล้วก็ประเมินได้รับไลเซนส์แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ติดไว้ที่หมวกเพื่อบ่งบอกว่าใครที่สามารถทำงานที่จุดไหนได้ อย่างโปรเซสนี้คือ running test ก็จะเป็น RT ค่ะ เพราะว่าผมดูมันมีนะ HP เห็นป่ะ HP level มานาใช่ไหม นั่นมันเกม แต่มี HP จริงตอนแรกอะ อย่าง HV เป็นสีแดงนะครับ HV เป็นสีแดงก็เพราะว่ามันเป็น high volt ค่ะ อย่างนี้หัวหน้างานที่เก่งๆเขาไม่มีปักเต็มหัวเลยเหรอครับ มีค่ะจริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่าพนักงานถูกส่งไปอบรมมากแค่ไหน อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตก็คือสีหมวกเห็นไหมคะสีหมวกจะมีความแตกต่างกัน สีเหลืองอย่างนี้คืออะไรฮะ สีเหลืองคือ yellow ใช่ค่ะสีเหลืองคือส่วนงานควบคุมคุณภาพค่ะ ถ้าเป็นสีเทาก็จะเป็นส่วนผลิตหรือส่วนซัพพอร์ตก็หลังจากที่โปรดักต์ออกมาจากห้อง running test แล้วนะคะก็จะมีจุดประกอบตัวแผ่นเหล็กตัวนี้ค่ะจะเป็น installation plate ซึ่งใช้ในขั้นตอนของการติดตั้ง เอาไว้ยิงเข้าผนัง ใช่ค่ะ แล้วก็แขวนแอร์หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบ Final Inspection ก็อันนี้จะสังเกตว่าเป็นพนักงานของเรือเหมือนกัน ก็จะเป็น QC ที่ตรวจสอบ ก็ตรวจสอบ Apparent ทั้งหมดของตัวผลิตภัณฑ์เลย การติดฉลากความถูกต้องของคู่มือเป็นต้น ผมเล็งเห็นว่าโรงงานนี้คนเยอะมากๆ โรงงานนี้มีพนักงานกี่คนครับ ก็ประมาณ 4,000 กว่าคนค่ะก็ถัดมาก็จะเป็นขั้นตอนที่จะเข้าสู่การแพ็คกิ้งนะคะ ก็จะมีคลุมถุง มีใส่โฟม มีแพ็คกิ้งกล่องกระดาษ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูจุดสุดท้ายที่จะเป็นการตรวจสอบ โดยใช้ระบบโปรไคโยเกะจะเป็นการตรวจสอบตัวแผ่นเหล็กที่เราเห็นเมื่อสักครู่อะค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นเซ็นเซอร์ ก็หลังจากที่แพ็คใส่กล่องมาปุ๊บโปรดักต์จะผ่านตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ แล้วก็ถ้าไม่มีแผ่นเหล็กอยู่ภายในโปรเซสก็จะไม่ปล่อยให้งานออกไปจากกระบวนการ ผมเห็นลายมันคอนติเนียกันต่อเรื่องเลยใช่ไหมฮะอย่างนี้มันใช้เวลาเท่าไหร่ตั้งแต่ต้นลายจนกระทั่งเสร็จใส่กล่องมาหนึ่งอันอย่างเงี้ย ไซเคิลไทม์ไลน์นี้ค่ะจะเป็นที่ 30 เซกนั่นหมายความว่า 30 เซกเนี่ยเราจะได้แอร์1ตัว ก็หลังจากนั้นก็จะติดออโต้เทปแล้วก็รัดสายก็จะจบกระบวนการค่ะสุดท้ายก็จะเป็นโรบอทที่จะไปยกชิ้นส่วนเพื่อเตรียมที่จะขนส่งเข้าสู่คลังสินค้าต่อไปค่ะก็จะจบกระบวนการสำหรับการผลิตเครื่องปรับอากาศภายในอาคาร แสดงว่าเดี๋ยวจะพาไปดูไอตัวภายนอกที่ ใช่ เป็นคอม ค่ะ พิวเต เดี๋ อ ยว ร์เหร จะ อ มีการไปดูเครื่องปรับอากาศภายนอกอาคารอีก สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่อะไรครับ พี่ชื่อต่ายครับ พี่ตาย ครับผม ตรงนี้คือที่ไหนครับพี่ ตรงนี้จะเป็นลายประกอบตัว outdoor หรือเป็นตัวยูนิตที่อยู่นอกบ้านนะครับ ชาวบ้านเรียกกันว่าคือ condensing unit บ้าง หรือคอยล์ร้อนบ้าง หรือ compressor air บ้าง อันนี้เหมือนเริ่มต้นจากศูนย์ฮะสเตชันนี้ ตอนนี้เริ่มจากศูนย์เลยนะครับ ก็คือเราจะยกตัวดำๆนั้นก็คือ compressor ที่เราเรียก compressor air ก็คือตัวนี้แหละครับ แล้วจากนั้นเราจะเอามาวางบน bottom frame ก็คือตัวฐานรากมัน แล้วก็จะวางตัวคอยล์ร้อน แล้วจากนั้นเราก็จะทำการประกอบเรื่องของชุดท่อต่างๆ ก็จะเป็นลักษณะตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะค่อยประกอบไปเรื่อยๆ ไอแผงนั้นเราเรียกคอยล์ร้อนใช่ไหมครับ ใช่ครับ กว้างมันทำหน้าที่อะไรครับพี่ มันทำหน้าที่ระบายความร้อนครับในส่วนของเครื่องสารทำลมเย็นนะครับมันจะเอาความร้อนไปจากในห้อง แล้วก็วิ่งมาที่ตัวข้างนอกก็คือ outdoor ตัวนี้นะครับแล้วจากนั้นก็คือจะทำการระบายความร้อนออก ความร้อนก็คือจะออกมายังตัว outdoor นี่แหละเหมือนที่เวลาเรายืน
ด้านนอกห้อง เราจะเห็นว่าพัดลมร้อนเนี่ยมันมาปะทะตัวเราก็คือมาจากตรงนี้ครับผม ผมเห็นมันมีวัสดุที่เหมือนทองแดงครับพี่ทำไมต้องเป็นทองแดงครับพี่ นั่นเป็นท่อทองแดงเพื่อจะใช้ในการส่งน้ำยาครับสารทำความเย็นให้กับเครื่องปรับอากาศครับผมโปรเซสถัดไปเราก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเราก็จะเชื่อมปิดท่อเพราะเวลาเราประกอบตัวแอร์นะครับเป็นระบบปิดการจะปิดได้เนี่ยเราก็ต้องเชื่อมประสานของท่อทองแดงให้มันประสานกันก่อนทีนี้ก็จะเป็นระบบปิดละเพื่อพร้อมที่จะไปทำการใส่สารทำความเย็นต่อไปผู้เชื่อมนะครับเราจะมีการอบรมอย่างเข้มข้นนะครับเป็นเวลา3 วันทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเพื่อให้มั่นใจได้ว่าการเชื่อมเนี่ยมันเป็นไปอย่างเหมาะสมและถูกต้องซึ่งเขาก็จะได้แบบตัวนั้นนะครับที่บวกเขาตัว BZ ก็คือผ่านลายเส้นการเชื่อมมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระบวนการถัดไปนะครับหลังที่เราเชื่อมปิดท่อน้ำยาแล้วเราก็จะทำการอัดแรงดันสูงซึ่งปกติแล้วเวลาคอมเพรสเซอร์ทำงานมันจะมีเพชเชอร์ใช่ไหมครับมีแรงดันตัวเนี้ยการดีไซน์ของเราเนี่ยจะอัดแรงดันมากกว่าเพชเชอร์ทำงานปกติ3 เท่าเพื่อให้มั่นใจว่าแข็งแรงไม่ปริไม่แตกจากนั้นก็จะทำการเช็ครั่วซึ่งแรงดันที่เราอัดไปคือเป็นฮีเลียมนะครับแล้วก็จะทำการเช็ครั่วเบื้องต้นก่อนเพื่อให้มั่นใจว่างานเชื่อมของเราเนี่ยไม่มีการรั่วเพราะเราให้ความสำคัญกับการรั่วมาก แล้วอย่างนี้เวลาที่มันเกิดการรั่วขึ้นหลังจากที่เราติดตั้งแอร์ไว้ที่บ้านแล้วครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับพี่เป็นไปได้หลายส่วนด้วยกันครับส่วนสำคัญเลยก็คือการติดตั้งของ installer เครื่องปรับอากาศเราไม่เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปที่เสียบปลั๊กแล้วใช้งานได้เลยเราต้องจ้างช่างมาติดตั้งซึ่งจะมีการเชื่อมต่อกันระหว่างท่ออินดอร์และเอาท์ดอร์ถ้าการทำงานไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามมาตรฐานมันก็มีโอกาสที่จะรั่วได้เครื่องที่ออกมาจากไดกินเนี่ยคือเราอัดเข้าไป3 เท่าแล้วยังไงมันจะรั่วในระบบในแยกกันแล้วเรามีกระบวนการตรวจสอบรูรั่วเนี่ยเยอะมากหลายๆขั้นตอนเดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆเราจะเห็นนะครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านดูนะครับเรามีระบบ IoT Visualization คือจะดูเป็นแดชบอร์ดดูภาพรวมของการผลิตของเราสิ่งหนึ่งที่เราสามารถดูได้คือเรื่องของพลังงานนะครับเราสามารถดูพลังงานในภาพรวมของทั้งบริษัทก็ได้แยกเป็นพื้นที่ก็ได้แล้วตอนนี้เราสามารถดูได้เลยว่าเรามีโซลาร์เซลล์อยู่เท่าไหร่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพลังงานทั้งหมดนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีตัวการมอนิเตอร์การใช้พลังงานเนี่ยของรายนั้นๆด้วยแยกรายด้วยก็สามารถดูได้หมดนะครับซึ่งระบบพวกนี้เราพัฒนาจากวิศวกรภายในของเราเองนะครับแล้วก็เอาไปขยายผลไปยังไดกินกรุ๊ปแทนอื่นๆเขามาดูงานแล้วก็เอาไปให้เราช่วยดีเวลลอปให้นะครับเฮ้ยแต่ที่นี่เรื่องจอประเมินผลแบบอะไรเยอะของที่นี่ดีนะไดกินอ่ะสเตชันการทำงานก็ดีการดูว่าอัปเดตว่าใครทำอะไรอยู่ไอ้หนุ่มอย่าซ้อนหนุ่มอย่าซ้อนถัดไปนะครับพอเราทดสอบเรื่องของการรั่วเรียบร้อยแล้วนะครับสเต็ปถัดไปเราก็จะไปยังแวคคัมก็คือทำเป็นสุญญากาศเพื่อเอาความชื้นถากมันมีอยู่ภายในนะครับเอาออกสเต็ปถัดไปคือการชาร์จสารทำความเย็นเข้าไปเราใส่สารทำความเย็นไปตั้งแต่โรงงานเลยครับพี่ใช่ครับก็คือสำหรับเครื่องปรับอากาศเนี่ยมันจะถูกชาร์จไปที่สเตชันนั้นนะครับจะถูกบรรจุอยู่ใน outdoor เมื่อเวลาเราเอาเครื่องปรับอากาศ indoor และ outdoor มาต่อกันเนี่ย indoor จะไม่มีสารทำความเย็นนะครับมันจะถูกปล่อยจาก outdoor เนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในระบบมันมีอันนึงที่ผมสงสัยครับพี่บอกว่าไอ้ตัว outdoor เนี่ยจะเป็นตัวที่มีสารทำความเย็นแล้วส่งไปให้ตัวที่อยู่ข้างในด้วยแสดงว่ามันมีเยอะมากเลยเหรอครับหรือว่ามันเกินในระบบเป็นถังแท้งใหญ่มากแล้วก็ส่งเข้าไปได้แบบเผื่อไว้พอตามกำลังของตัวมันนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าถ้าตัวใหญ่สารทำความเย็นก็เยอะขึ้นอยู่กับ capacity ของขนาดแอร์ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับห้องด้วยถ้าห้องใหญ่ก็ใช้ตัวใหญ่สารทำความเย็นก็จะเยอะแล้วแต่ขนาดของเครื่องปรับอากาศครับไอ้ BTU ที่เราเรียกอ่ะมันคือไอ้ตัวที่อยู่ข้างในหรือตัวที่อยู่ข้างนอกหรือว่าทั้ง2อย่างมันเป็นทั้ง2อย่างครับมันขึ้นอยู่ว่าประสิทธิภาพการทำความเย็นของมันว่าจะทำความเย็นได้มากแค่ไหนถ้าห้องเล็กก็อาจจะ 9,000 BTU ใหญ่ขึ้นมาก็ 12,000 BTU ถัดมานะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของการประกอบเราเรียกว่ากลางลายแล้วกันนะครับก็คือจะประกอบในส่วนของพัดลมนะครับแล้วก็อิเล็กทริกบ็อกก็คือของควบคุมไฟฟ้าหนึ่งไปเป็นมันสมองของเครื่องปรับอากาศซึ่งพาร์ทต่างๆตามนี้นะครับจะถูกจัดมาตั้งแต่ทางท้ายลายนะครับแล้วก็ถูกส่งมายังจุดที่จำเป็นจะต้องประกอบจริงๆซึ่งในส่วนของการประกอบเนี่ยจะถูกส่งไปยังจุดที่ต้องการนะครับแล้วก็ดึงพาร์ทมาประกอบตามจุดของเขาเหมือนปล่อยคิวใช่ครับระบบของเราจะเป็นระบบที่เรียกว่า PDS นะครับ Production Daikin System ซึ่งเป็นการดีไซน์การผลิตให้เป็นไปตามเวลาที่ต้องการมาเท่าที่จำเป็นนี่คือหลักคิดของการออกแบบผลิตภัณฑ์ของเราส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของเคสซิ่งนะครับรวมถึงพัดลมที่เราฉีดเองภายในเพราะเราฉีดพลาสติกเองด้วยพัดลมอันนั้นมันเป็นพลาสติกเหรอครับใช่ครับมองแรกเหมือนเหล็กเลยแต่จะเป็นพลาสติกอีกชนิดหนึ่งที่มันจะทนความร้อนหน่อยเพราะมันจะเป็นไฟเบอร์นะครับจะไม่เหมือนกับตัวอินดอร์นะครับแล้วเมื่อประกอบเสร็จเราก็จะมีจุดเช็คพอยต์ให้กับพนักงานนะครับเพื่อให้เขาดูความถูกต้องในการประกอบเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านเห็นเนาะในส่วนของเครื่องปรับอากาศของเราเนี่ยมีความหลากหลายคละกันหมดเลยการผลิตของเราอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะมันก็จะมี AGV วิ่งค่อนข้างเยอะนะครับ AGV นะครับเป็นสิ่งที่ซัพพลายพาร์ทแทนคนเราเอาระบบ AGV มาใช้เกือบ20 ปีแล้วครับมันก็ทำให้สามารถส่งชิ้นส่วนมายังจุดที่ต้องการในเวลาที่ต้องการและเท่าที่จำเป็นเรามี AGV อยู่ในโรงงานเราประมาณ70 คันนะครับสำหรับลายนี้นะครับจะเป็นลายที่ผลิต outdoor ลายแรกของ Daikin เลย
ของที่นี่นะครับก็อายุก็ 36 ปีนี้ละแต่เราก็รีโนเวทปรับปรุงมาเรื่อยนะครับกระบวนการถัดไปนะครับเป็นกระบวนการในการคอนเฟิร์มผลิตภัณฑ์เราเกี่ยวกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยซึ่งก็จะเช็คอยู่ 2 ส่วนด้วยกันก็คือการรั่วของอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรารวมถึงการทนแรงดันโวลเตจสูงนะครับเช่นไฟกระชากที่เป็นต้นเพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่มีปัญหาเมื่อไฟกระชากหรือมีไฟรั่วซึ่งกระบวนการของเราเนี่ยเราเรียกว่า High Voltage Test นะครับปัจจุบันเนี่ยเอาเรื่องของโรบอทเนี่ยมาใช้งานแทนคนก็จะเป็นหัวจิ๊กเข้าไปทำงานทดสอบแทนคนถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Running Test เช็คเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับว่าได้ตามมาตรฐานเป็นไปตามข้อกำหนดของผลิตภัณฑ์หรือไม่โดยการทดสอบการรันของมันโดยต่อเข้ากับอินดอร์ข้างบนด้วยนะครับเป็นด็อกกิ้งนะครับเพื่อดูว่าประสิทธิภาพของมันเป็นไปตามมาตรฐานเป็นไปตามข้อกำหนดหรือเปล่าคอนเซ็ปต์ของเราคือ Running Test เนี่ย 100% นะครับแอร์ทุกตัวของไดกินเราก็คือไม่ใช่เป็นการสุ่มทดสอบเราทดสอบ 100% เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้ตามมาตรฐานก่อนส่งถึงลูกค้านะครับจากนั้นนะครับก็จะถูกติดพวกลาเบลต่างๆนะครับอย่างที่เห็นนะครับเรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายประเทศฉะนั้นเนี่ยลาเบลก็จะไม่เหมือนกันบางทีภาษาก็คนละภาษามาตรฐานคนละมาตรฐานลาเบลก็คนละตัวกันก็คือหลังจากที่ประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ถึงเป็นคิวในการเอาผลิตภัณฑ์ลงกล่องละเราก็จะมีการพับกล่องแล้วก็ใส่คุชชั่นแล้วก็จากนั้นยกเครื่องปรับอากาศเอาท์ดอร์ของเรานะครับลงกล่องแต่ก่อนที่จะแพ็คกิ้งสุดท้ายแล้วเราจะมีหมวกเหลืองเห็นไหมครับนั่นคือคนของ QC นะครับคอยตรวจคอนเฟิร์มคุณภาพอีกทีว่าถูกต้องตาม EWI ที่เห็นนะครับเพราะว่ารุ่นจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆฉะนั้นเขาก็จะเช็คตามเช็คลิสต์ตามนั้นเลยหลังจากที่ทุกอย่างตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเราก็จะคุมถุงแล้วก็คุมกล่องแล้วก็ไปรัดสายด้านนู้นนะครับสุดท้ายแล้วก็จะถูกส่งเข้าไปยังคลังนะครับนอกจากในส่วนของการติดลาเบลตรงนี้นะครับที่เราเห็นมาจะเป็นแบบใช้คนเนาะแต่ว่าเรายังมีลายที่เป็นออโตเมติกด้วยเช่นกันนะครับจะใช้โรบอทในการติดอันนี้ถัดไปนะครับก็จะเป็นกระบวนการเช็ครอยรั่วแล้วก็ใช้วิชั่นแคมเมรานะครับโดยใช้กล้องตรวจจับความผิดพลาดของกระบวนการประกอบเขียววงนั่นคือจุดตรวจสอบถ้ามันเขียวนั่นคือว่าถูกต้องเป็นไปตามข้อกำหนดที่ออกแบบไว้แต่อันนี้มันอยู่ในกล่องแล้วก็ยังได้เหรอครับใช่ครับก็คือจะเช็คเรื่อง printing ครับรอบนอกลองผิดไหมลืมประกอบลาเบลอะไรบางตัวมาไหมและอีกส่วนสำคัญของจุดนี้ก็คือตรวจสอบรั่วลองจินตนาการนะครับถ้ามันรั่วน้อยๆมากๆเนี่ยมันจะอวนอยู่ในกล่องใช่ไหมครับฉะนั้นเวลาถ้าเราจิ้มไปตรวจสอบในกล่องเนี่ยมันจะเจอได้ง่ายกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่จบที่กระบวนการสุดท้ายนะครับก่อนเอ็กซ์พอร์ตเข้าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเราจิ้มอีกรอบนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะอยู่นานกว่าตอนนี้อีกนั่นหมายความว่าถ้ารั่วน้อยๆมากๆเนี่ยมันจะอวนอยู่ในนั้นแล้วสามารถตรวจสอบเจอทีนี้มันไหลขึ้นไปไหนแล้วครับข้างบนเนี่ยไปคลังสินค้าครับทั้งตัว outdoor และ indoor จะวิ่งขึ้นทางนู้นนะครับแล้วทั้งหมดจะวิ่งไปด้านนู้นไปยังคลังสินค้าเอาไปเก็บเมื่อสักครู่นี้เราไปดูเครื่องปรับอากาศที่พักอาศัยแล้วเนาะปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องปรับอากาศที่ใหญ่กว่านั้นนี่คือโรงงานที่2นะครับเราผลิตเครื่องปรับอากาศที่ใช้กับอาคารพาณิชย์หรืออาคารขนาดใหญ่นี่คือผลิตภัณฑ์ของเราเรียกว่า VRV ตัวนี้จะใหญ่มากแล้วก็ capacity ก็จะสูงด้วยเช่นกันซึ่งจะเป็นตัว outdoor ที่สามารถปรับเปลี่ยนปริมาณน้ำยาไปตาม indoor ที่ connect กันได้ซึ่ง1ตัวเนี่ยสามารถ connect indoor ได้หลายตัวซึ่ง VRV เนี่ยเราเป็นผู้คนคิดขึ้นมาเมื่อ40 ปีที่แล้วโดยไดกินนะครับเป็นที่แรกที่คนคิดคำถามเลยครับไอ้ตัวใหญ่เนี่ย BTU ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ผมมีเป็นแสนเลยครับ docking ต่อกันได้ด้วยวิธีการทำงานน่าจะคล้ายกับแอร์บ้านปกติก็คือใช้น้ำยาแอร์ใช้น้ำยาแอร์หลักการคล้ายกันแต่ว่าความซับซ้อนจะมากกว่าข้อดีมันคืออะไรครับในการที่จริงๆเราติด10ตัวก็ได้แต่เราติดแค่ตัวเดียวพื้นที่ก่อนเลยครับจะใช้พื้นที่น้อยตัวนี้ก็จะไปอยู่ตรงเซอร์วิสรูมที่ใดที่1เช่นอยู่บนดาดฟ้าแล้วก็ต่อท่อลงมาไปคอนเนคกับอินดอร์ในแต่ละห้องพูดถึงการกินไฟบ้างครับพี่พอๆกันไหมฮะหรือว่ามันยังไงตัวนี้เนื่องจากตัวมันใหญ่กว่าเนาะยังไงมันก็ตามขนาดของห้องอยู่แล้วนะครับแต่เรามีระบบประหยัดพลังงานในการประมวลผลทำให้ใช้พลังงานได้น้อยที่สุดนะครับตามโหลดที่เรามีอยู่ในแต่ละห้องครับแอร์สำนักงานนี่ซื้อที่ไหนครับเวลาผมไปร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่เห็นมีเลยอ๋อติดต่อสยามเดคินเซลได้เลยครับเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นอาคารสำนักงานเนาะมันจะเป็นโครงการขายกันเป็นโปรเจกต์ใช่ครับซื้อกันทีหลักล้านใช่ครับในส่วนของรายการผลิตตรงนี้นะครับเราก็เช่นกันครับก็คือเราใช้ระบบ PDS ของเราในการออกแบบรายการผลิตนะครับรายการผลิตนี้ถ้าเห็นแอร์ตัวใหญ่อย่างนี้นะครับ2นาทีได้1ตัวก็จะเห็นได้ว่าเราส่งผลิตเปล่านะครับแล้วก็ไปรับชิ้นงานที่นู่นแล้วก็วิ่งมาป้อนที่หัวลายนะครับแล้วก็ทำการผลิตตั้งแต่หัวลายจนสุดท้ายแล้วออกเป็นฟินิชกู๊ดที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็วิ่งออกไปตรงนู้นเพื่อไปเข้าเวร์เฮาส์ต่อไปรายนี้นะครับเรามีนวัตกรรมอย่างหนึ่งก็คือใช้คาเมล่าinspection ใช้สแกนแอร์ทั้งตัวเลยเพื่อดูความถูกต้องของการประกอบพวกลาเบลหรือเคสซิ่งหรือการยิงสกรูสำหรับผลิตภัณฑ์ล่าสุดของเรานะครับเป็น VV Series 7เราใช้น้ำยา R32 เป็นครั้งแรกนะครับที่จะใช้ R32 สำหรับเครื่องปรับอากาศประเภท VRV แสดงว่าเมื่อก่อนอาจจะต้องใช้น้ำยาอีกรุ่นหนึ่งถูกต้องครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็น R22 ถูกแบนไปแล้วก็เป็น R410A แล้วตอนนี้เนี่ยเราขยับเข้ามาทำ R32 เพื่อให้มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ
เดี๋ยวนะแต่ว่าลืมเลยว่าเรามาที่นี่ทำไมนะ ใช่ ส่วนหนึ่งคือเราซัพพอร์ตเรื่องของความสะดวกสบายให้กับพนักงาน โดยเอาเทคโนโลยีเอาโปรดักต์ของเรามาใช้ อีกส่วนหนึ่งคือเราต้องการทำเป็นโชว์เคสถ้าเกิดลูกค้ามาหรือว่าพวกพี่ๆมาอย่างเงี้ยอยากเห็นว่าโปรดักต์ที่เราทำอยู่ในโปรดักชันไลน์เนี่ยเอามาใช้จริงยังไง เราก็เอามาติดตั้งที่บริเวณนี้ จริงๆโรงอาหารเราเนี่ยสร้างมาพร้อมกันกับโรงงานเราเลย สิ่งที่เราจะแอพพลายเข้ามาใช้ในโรงอาหารเนี่ยเราก็อยากเอาตัวที่ใหม่ที่สุดของเรามาใช้ ซึ่งในนี้เองจะมีอยู่ 3 เทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ ตัวแรกก็คือตัว Heat Reclaim Ventilation โรงอาหารเนี่ยด้วย capacity ณ ปัจจุบันนะครับเราจะรับได้อยู่ประมาณ 550 ต่อรอบของคนที่เข้ามา แล้วก็เป็นโรงอาหารที่ทำกับข้าวด้วยมันก็อาจจะมีกลิ่นแล้วคนเข้ามาเยอะๆมันก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์จากพวกเราเพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนอากาศจากข้างนอกเข้ามาเพื่อที่จะดึงเอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่ตรงนี้ออกไปเนี่ยเราก็ใช้ระบบนี้ได้ไอตัวเส้นสีแดงนะครับที่เข้ามาเนี่ยอุณหภูมิ 35 คืออุณหภูมิด้านนอกที่เราจะดึงเข้ามาแล้วพอเข้ามาปุ๊บมาผ่านตัว HRV มันจะปรับอุณหภูมิลงในระดับหนึ่งซึ่งเอามาจ่ายให้กับหัวจ่ายต่างๆจะจ่ายอยู่ที่ 29 องศาเพราะฉะนั้นอากาศจากข้างนอกเนี่ยเราไม่ได้ดึง 35 เข้ามาเลยเราจะดึงเข้ามาแล้วก็ปรับอุณหภูมิมันลงเพื่อที่จะเฟรชแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะมีดูดอากาศที่อยู่ข้างในที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงกลับเข้าไปถ้าเราสังเกตนะฮะเราจะดึงกลับเข้ามาประมาณ 26 แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนแล้วก็จ่ายออกที่ประมาณ 32 องศามันก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ของเราจะมี 2 ระบบมี 2 ชุดนะครับก็คือตรงนี้กับอีกข้างหนึ่งที่จะ cover ทางด้านหลังซึ่งตรงนี้จำเป็นประโยชน์ในการที่เราจะควบคุมคาร์บอนไดออกไซด์ภายในถามต่อถึงเรื่องกลิ่นนิดนึงได้ไหมคือผมรู้สึกว่าสำหรับโรงอาหารไซส์นี้นะแล้วมีอาหารแบบเมนูหนักแบบนี้กลิ่นมันต้องเยอะกว่านี้บ้าง ติดกว่านี้หน่อย แต่ที่มันไม่ได้กลิ่นใช่ไหม ใช่ครับ ไม่ได้กลิ่นเรามีระบบนี้ฮะ OAPU เราออกแบบโรงอาหารนี้ด้วยคอนเซปต์ positive pressure คือด้านในเนี่ยจะดันอากาศออกเพราะฉะนั้นกลิ่นที่จะมาจากครัวครับจะดันเข้ามาไม่ได้แล้วในครัวเองเราก็จะมีระบบ exhaust บางส่วนแต่ไม่ได้ดูดออกไปทั้งหมดนะฮะ เวลาซื้อเครื่องไปก็จะมีไฟวิ่งอย่างนี้ไหมฮะไม่มีฮะตัวนี้เราทำโชว์ผมว่าตัวนี้มีไฟวิ่งครับโอ้ซิ่งมากเลยฮะซึ่งถ้าเรามองเรื่องสุขอนามัยด้วยก็เลยมีในเรื่องของ UV steamer เข้ามาเป็นตัวฆ่าเชื้อด้วยระบบ UV ทั้งหมดเนี่ยเราติดตั้งเข้าทั้งหมด18ตัวทำไมถึงต้องเป็น18ตัวเพราะว่าด้วยรัศมีของการฆ่าเชื้อมันจะมีรัศมีอยู่เราไม่จำเป็นต้องติดทั้งหมดแล้วในส่วนนี้เองครับที่เรามีการใส่ระบบใหม่เข้าไปครับมันลดพลังงานจากระบบเดิมลงได้ถึงประมาณ 41% ในส่วนที่เราทำตรงนี้เองเนี่ยเราก็ใช้ตัวพลังงานสะอาดด้วยอย่างด้านบนที่เราใช้ครับเราใช้เป็นโซลาร์เซลล์ในโรงงานของเราเองเราติดโซลาร์เซลล์เยอะนะครับณปัจจุบันเราติดถึง 5.8 เมกซึ่งถ้าเกิดเจเนเรตเป็นตัว Green Energy เนี่ยเราได้ถึง 6.8 ล้านหน่วยถ้าเทียบเป็นป่านะครับเราสามารถเทียบกับป่าที่ได้เนี่ยถึง 1,340 ไร่ในอนาคตเนี่ยเรามองว่าเราจะขยับขึ้นไปใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ประมาณ 19% ซึ่งณปัจจุบันเราได้แค่ 13% แล้วก็ในนี้เองอย่างที่บอกว่าเราใช้ตัวน้ำยาแอร์ที่เป็นน้ำยารีเคลมเราเอาน้ำยาที่เขาใช้งานแล้วเขาจะทิ้งกลับไปทำการรีเคลมเอากลับมาใช้ใหม่เพราะฉะนั้นเรื่องของผลกระทบในเรื่องของการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็โยงไปหาเป้าหมายNet Zero ของบริษัทที่เราจะต้อง Achieve Net Zero ภายในปี 2030 เนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะลดได้ เพราะฉะนั้นการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จากกระบวนการแอร์ของเราในนี้จะถือว่าเป็นศูนย์เลยครับ นอกจากนั้นในเรื่องน้ำเองเราก็นำเอาตัวน้ำที่เราใช้กลับมาทำการ reuse recycle เช่นเดียวกัน ในโรงงานของเราครับเราจะมีการใช้น้ำอยู่เดือนนึงนะครับที่เราจะต้องปล่อยออกไปเนี่ยประมาณ 8,000 คิวที่เราปล่อยทิ้งก่อนหน้านี้เนี่ยเราปล่อยออกไปทิ้งให้กับทางการนิคมประมาณ 8,000 คิวเนี่ยเราดึงกลับเข้ามาผ่านกระบวนการรีไซเคิลกรองใหม่ด้วย UF นะครับแล้วเราเอากลับมาใช้สิ่งที่เราไปใช้ก็คือเราจะใช้ในระบบรดน้ำต้นไม้แล้วก็ระบบฟัดชิ่งในห้องน้ำเราก็ลดในเรื่องของการซื้อน้ำจากข้างนอกลงได้ทั้งหมดที่เราทำในมุมของ environment เนี่ยก็เลยทำให้บริษัทเราได้รางวัลตัวแรกที่เราภาคภูมิใจเพราะเป็นบริษัทเดียวที่เป็น air conditioning ในการที่ทำตรงนี้แล้วได้ก็คือ GI5 Green Industrial Level 5สุดที่เบอร์ไหนครับพี่สุดที่เบอร์5ครับแล้วเราไปสุดแล้วซึ่งมันจะครอบคลุมระบบการควบคุม environment ทั้งหมดนะครับรวมถึงระบบ Green Network หมายความว่า supply chain เรา supplier เราต่างๆก็จะต้องเข้าเกณฑ์ด้วยเราไปช่วยเขาทำเราไปแอพพลายระบบพวกนี้ให้เขา
จนสามารถทำให้เราได้รางวัลตรงนี้ แล้วอีกอันหนึ่งสดๆร้อนๆเลยที่เราได้มาก็คือรางวัลอุตสาหกรรมยอดเยี่ยมซึ่งตัวนี้จะเป็นรางวัลที่ทางนายกรัฐมนตรีจะมอบให้กับโรงงานอุตสาหกรรมที่มีการทำทุกระบบไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมคุณภาพอย่างน้อยๆ3ตัวที่จะต้องเมนเทนใน3ปีให้ได้แล้วเป็นเลิศ1ปีจะมีแค่บริษัทเดียวที่ได้เราก็ได้มาในปีนี้ที่เราทำได้ตรงนี้ส่วนหนึ่งมันก็มาจากในเรื่องของคนของเราด้วยถ้าเราเห็นนะครับคนที่ทำงานอยู่ในไลน์ที่เราไปเดินดูเขาจะต้องผ่านการฝึกอบรมซึ่งของเราเองเรามีเทรนนิ่งเซ็นเตอร์อยู่ในบริษัทของเราคนทุกคนที่จะเข้ามาทำงานในไดกินทุกตำแหน่งจะต้องผ่านการฝึกอบรมอย่างเข้มข้นคำว่าเข้มข้นนี่มันเลยเป็นที่มาของเทรนนิ่งโดโจที่เรามีเพราะคำว่าโดโจจริงๆมันคือรากศัพท์มาจากในเรื่องของการฝึกคาราเต้ใช้ร่างกายใช้ทุกสัดส่วนใช้สมองใช้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นในโดโจเราอะเข้าไปปุ๊บเราจะเห็นทั้ง QC โดโจ NY โดโจ Safety โดโจเด็กทุกคนที่เข้ามาตั้งแต่โอเปอเรเตอร์นะครับโอเปอเรเตอร์จะเข้าไปเนี่ยจะฝึกอบรมอยู่ทั้งหมด4วันตำแหน่งอื่นๆก็เช่นเดียวกันอย่างเอนจิเนียร์เองเนี่ยครับก็ต้องฝึกอบรมในเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ของเรา1เดือนออฟฟิเซอร์หรือต่างๆก็จะ2อาทิตย์หรือจะลดหลั่นกันไปตามความเหมาะสมถือว่านานนะเทรนนิ่ง6วันถึงเดือนหนึ่งอ่ะเพราะผมเคยเห็นบางที่เทรนแป๊บเดียวแบบไม่ถึง1นาทีออกมาละconscript reporting ไม่ใช่อันนั้นเกม conscript lady อันนั้นเล่นเลย เขาเลยกดสร้างเอาเท่าดีโอ้มาแล้ว น้องชื่อว่าอะไรครับ น้องคนนี้ครับเป็นมาสคอตของไดกินชื่อน้องพี่ชอนคุงทั้งญี่ปุ่นนะครับไดกินญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการคิดคอนเซปต์มาเนื่องจากไดกินเนี่ยเป็นแบรนด์เกี่ยวกับความสะอาดอากาศฟิลลิ่งเลยครับพี่ชอนเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้เป็นรูปอะไรนะครับพี่ หยดน้ำ หยดน้ำใช่ครับมันคือเสียงของหยดน้ำที่หยดลงไปบนน้ำแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกเสียงคำนั้นนะว่าพี่ชองพี่ชอง อ๋อตอนแรกก็เยอะปีชงพี่ชองสวัสดีครับ ร้อนไหมครับ ไม่เย็น ไม่ร้อน เพราะว่านี่คือไดกินนี่เย็น น้องคนนี้พี่ชอนคุงและน้องคนนี้นะครับชื่อบอมนะครับ ผมเป็นโปรดักต์นะครับจากฝั่งไดกินนะครับก็วันนี้จะมาเป็นไกด์พาผู้พี่ดูฟู5สยามของเราฟู5สยามนะครับคล้ายๆเป็นศูนย์ Experience ใจกลางกรุงของไดกินเลยเรามีคอนเซปต์นะครับอากาศดีๆเพื่อคุณนะครับ Perfecting the Air ก็เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยตั้งแต่ที่เป็นเด็กนักศึกษารวมถึงลูกค้าเราเนี่ยมาลอง Experience ของจริงดูมาเห็นของจริงดูแล้วก็ไม่เรียนรู้เรื่องอากาศที่ญี่ปุ่นนะครับเขาคิดคำว่าฟู5เนี่ยมาจากการหายใจลองทำเสียงคำว่าฟู5ดูอย่างนี้ครับแล้วเอามืออ่างอากาศเป็นไงครับ ฟู่จะเย็นถ้าจะร้อน นี่คือกิมมิคเหมือนกันว่าไดกินเนี่ยสามารถสร้างสรรค์อากาศได้ทุกรูปแบบก็เลยเป็นที่มาของชื่อฟู5เราได้ดูส่วนไหนก่อนดีครับ เดี๋ยวไปโซนแรกก่อนเลยก็ได้ครับชื่อโซนว่า 4 element เพื่อเป็นการอธิบายว่า element ของอากาศแต่ละอย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราได้พิเศษทั้งหมด4อย่างด้วยกันครับอากาศเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้เรื่องอุณหภูมิเนาะแน่นอนว่าเราต้องการอุณหภูมิเย็นแต่จริงๆแล้วภายใต้ความสบายนั้นนะครับมันมีเรื่องของอุณหภูมิความชื้น air flow แล้วก็ความสะอาดอุณหภูมิที่เราเห็นตรงนี้คือค่าปัจจุบันนี้เหรอครับเป็นสถิติครับอันนี้จะเป็นอุณหภูมิสูงสุดของ USA นะครับก็คือเป็นอุณหภูมิที่สูงที่สุดตั้งแต่โลกใบนี้เคยมีมา 56.7 องศาอันนี้คืออุณหภูมิสูงสุดในประเทศไทย 45.4 องศาผมเพิ่งรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยค่าเฉลี่ยอุณหภูมิแค่ 28.6 น่าจะรวมกลางคืนด้วยเพราะสำหรับผมมันคือประมาณ30กว่าเสมอฮะเดี๋ยวนะครับต่ำสุดของไทย-1เหรอครับสกลนครใช่ครับแล้วก็ที่เย็นที่สุดคือแอนตาร์กติกา-9.2 อย่าเรียกเย็นดีกว่าเรียกฟีดจะไปร้านสะดวกซื้อข้างหน้าเอาอะไรไหม ที่อยากจะนำเสนอครับคือตัวนี้เลยอันนี้เป็นตัวดิสเพย์เรามีเรื่องอุณหภูมิความชื้นฝุ่นแล้วก็แอร์โฟลว์อยากจะลองดูอะไรดีครับฝุ่นครับช่วงนี้ต้องดูฝุ่นครับวิธีการเนี่ยแค่หยิบตัวนี้มาครับแล้วก็วางทีนี้ลูกโลกเนี้ยครับก็จะพาเราไปดูว่าในแต่ละประเทศเนี่ยฝุ่น PM 2.5 เนี่ย average มันเป็นอย่างไรบ้างมันจะเริ่มที่ตัว Middle East นะครับก็จะเป็นพวกคูเวตซาอุดิอาระเบียอียิปต์ก็จะเห็นว่าตัว PM 2.5 เนี่ยอยู่ในระดับค่อนข้างสูงเป็นสีแดงนะครับเฮ้ย 25.5 ไม่ 25.5 คือได้แต่ไม่ได้ทั่วประเทศแต่คุณเห็นไหมว่าแกทรงสีส้มๆแดงๆอยู่ที่กรุงเทพนะเดี๋ยวพวกพี่เมมโมรี่ตัวเลขนี้ไว้นิดนึงนะครับแล้วผมจะพาไปดูต่อว่าโชว์รูมนี้เท่าไหร่ซึ่งก็คนก็สามารถมาเล่นกันได้ใช่ครับก็เพื่อสร้างความตื่นตาตื่นใจเรียนรู้เรื่องอากาศก่อนครับอันนี้คือโซนที่2ของเรานะครับเรียกว่า Core Technology คอนเซปต์คือเมื่อกี้ผมได้มีอธิบายใช่ไหมครับว่าอากาศเรามีองค์ประกอบ4อย่างด้วยกันอุณหภูมิความชื้นนะครับ Air Flow แล้วก็ความสะอาดเดี๋ยวค่อยๆเริ่มทีละอันนะครับอันแรกนะครับอันนี้คือ principle ของ Air ทุกตัวในบ้านของพวกพี่เย็นได้เพราะ principle หรือว่าทฤษฎีแบบนี้นะครับเรามีองค์ประกอบเป็น outdoor unit นะครับหรือว่าคนไทยมันจะเรียกว่า compressor ถ้าเกิดภาษาช่างจะเรียกคอยร้อนส่วนอันนี้เราเรียกว่าคอยเย็นอันนี้คือตัวที่พี่เห็นอยู่ในบ้านหลักการเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยครับมี compressor ตัวหนึ่งอัดน้ำยาแล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องของเราในคอยเย็นหลังจากนั้นก็เอาลมผ่านพอมันเย็นเสร็จปุ๊บเนี่ยอุณหภูมิน้ำยาแน่นอนมันเจอลมผ่านอุณหภูมิมันจะร้อนขึ้นมันจะกลับมาใหม่ครับแล้วก็มาระบายความร้อนผ่านแผงของคอยร้อนตัวนี้เพื่ออุณหภูมิมันเย็นลงแล้วก็ทำวนแบบนี้ครับ
ไปเรื่อยๆ ที่ว่าเย็นนะครับตอนอุณหภูมิเข้าไปสีฟ้าๆเนี่ยเย็นเท่าไหร่ฮะ อุณหภูมิที่คอยเย็นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ7ถึง10ต้นๆองศาแล้วแต่ดีไซน์แล้วแต่แบรนด์ พอเข้าใจการทำงานนี้แต่รีโมทแอร์เวลาเราปรับให้มันเย็นน้อยเย็นมากมันทำยังไงมันถึงเป็นทำให้อุณหภูมิเปลี่ยนได้ครับ คือไออุณหภูมิ7องศา10องศาเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้ห้องอุณหภูมิเท่านั้นนะครับมันจะพยายามไปแลกเปลี่ยนกับอุณหภูมิเดิมภายในห้องรวมถึงอุณหภูมิภายนอกที่มันพยายามจะลีกเข้ามาตลอดเวลาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยลมเนี่ยมันจะดูดกลับเข้าไปในคอยเย็นแล้วมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตัวหนึ่งครับมันจะคอยจับว่าไอ้ลมที่ดูดกลับเข้าไปในคอยเย็นนั้นอะเป็นกี่องศาแล้วลมนั้นแหละครับคืออุณหภูมิที่โค้ดปรับบนรีโมท เข้าใจละมันไม่ได้ปรับสิ่งนี้มันปรับสิ่งที่ตัวเซ็นเซอร์จับว่าต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแบบนี้ถ้าเกิดบ้านผมเป็นห้องที่แบบปิดอย่างเงี้ยก็ควรจะหาวิธีการเติมอากาศออกซิเจนเข้าไปด้วยเพื่อที่ทำให้ออกซิเจนหรืออากาศบริสุทธิ์มันเยอะ ใช่ครับจริงๆใช่เลยครับ แล้วควรทำไงเบื้องต้นครับกับห้องที่เรานอนแล้วเปิดแอร์คอนดิชันอย่างนี้อยู่ จริงๆวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วก็คนไทยดั้งเดิมทำกันมาตลอดอันดับแรกคือเปิดหน้าต่างเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีหน้าต่างก็ติดพัดลมดูดอากาศออกการดูดอากาศออกครับมันจะทำให้ลมมันจะซอกแทรกผ่านมาใต้ประตูแล้วมันก็เติมเข้ามาในห้องเราเล็กน้อยนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าสมมติไม่ได้มีระบบ Fresh Air เติมเข้ามา อย่าให้ห้องปิดสนิทเกินไป นั่นคือแง่มุมของอุณหภูมิต่อไปเป็นความชื้นครับ ความชื้นเนี่ยเราทำแผ่นเครด2แผ่นขึ้นมา เพื่อจำลองว่าต่อให้อุณหภูมิจะลงไปต่ำสักเท่าไหร่เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยครับมันจะเขียนไว้22องศาแต่ว่าที่เขียนตรงเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับคือ RH จะเห็นว่าน้ำเกาะและแน่นอนว่าถ้าเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบเนี้ยเราจะรู้สึกชื้นเหนอะหนะหายใจไม่สะดวก ผมเห็นว่าบางทีมันจะมีคนที่แบบว่าชอบใช้เครื่องดูดความชื้นในห้อง ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งแต่ว่าบนเทคโนโลยีของไดกินเองเนี่ยโดยเฉพาะตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นทั้งแอร์คอนดิชันแล้วก็ตัวปรับความชื้นลงให้มาอยู่ในคอมฟอร์ตเลเวลได้โดยที่อาจจะไม่ต้องมีตัวเครื่องดูดความชื้นตัวนั้นเลย ผมชอบอันนี้นะ ผ้าเนี่ยผมนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะครับรูปแบบเดียวกันกับที่ผมจริงๆตอนแรกตอนแนะนำฟู5ผมลืมพูดไปฟู5ครับคือคล้ายๆเป็นโชว์รูม Experience Area ของไดกินใช่ไหมครับตอนนี้ทั้งโลกมี3ที่ฟู5โอซาก้าฟู5โตเกียวและฟู5สยามประเทศไทยและที่นี่ถ้านับบนพื้นที่เนี่ยฟู5สยามเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดละตัวนี้นะครับต้องพูดถึงเพนพอยต์กันเคยไหมครับเวลานั่งในที่หนึ่งในห้องแล้วอาจจะเป็นแฟนของเราหรือใครก็ตามบ่นว่าแอร์ตกแล้วรู้สึกไม่สบายตัวเราเลยมีเทคโนโลยีนี้ครับเทคโนโลยีของเราตัวนี้เลือกโคนดักแอร์โฟต้องเรียกว่าคล้ายๆปีกเครื่องบินมันจะทำให้ความเร็วของลมของเบรกครับบนกับล่างไม่เท่ากันเสร็จปุ๊บมันจะยกลมเนี่ยให้สูงขึ้นทำให้ลมเนี่ยมันส่งกระจายตัวไปใกล้ๆมากยิ่งขึ้นกระทบโดนตัวเราน้อยลง อันต่อไปครับ คลีนครับปกติเรื่องคลีนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะนำเสนอเรื่อง PM 2.5 เรื่องฟิลเตอร์ใช่ไหมครับเรานำเสนอเทคโนโลยีตัวนี้เรียกว่าสตรีมเมอร์เนี่ยคือเทคโนโลยีปล่อยประจุของไดกินแล้วไปกระตุ้นพวกโมเลกุลในอากาศพอกระตุ้นให้โมเลกุลในอากาศเนี่ยมันมีพลังงานที่สูงมันจะไปคอยไปจับเชื้อโรคจับฝุ่นจับไวรัสแบคทีเรียในอากาศแล้วก็ตกลงพื้นสุดท้ายแล้วพวกนั้นก็จะหายหมดทีนี้ถามว่าอันนี้ผมโชว์อะไรในกล่องสีดำๆเนี่ยครับมีสตรีมเมอร์จริงๆอยู่พอเรากดปุ่มไปเสร็จปุ๊บจะเห็นแสงสีฟ้าๆคือตัวไอออนสตรีมเมอร์ของเราจริงๆเพื่อให้เข้าใจไปมากกว่านั้นเรามีตัวนี้ครับเป็นแค่เม็ดกาแฟเฉยๆแล้วก็มีพัดลมตัวหนึ่งปล่อยขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพวกพี่ลองไปดมเนี่ยจะได้กลิ่นกาแฟเต็มๆมีกลิ่นกาแฟอยู่แต่ทางด้านขวาเนี่ยครับเป็นเม็ดกาแฟมีเฮปาฟิลเตอร์มีคาร์บอนฟิลเตอร์แล้วมีสตรีมเมอร์จริงๆยิงอยู่กลิ่นมันจางลงแบบเห็นได้ชัดคุณเอาถุงดำมาครอบเลยหรือเปล่าให้เราไม่เห็นข้างในนี่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อเช้าทั้งคู่ห่างเลยล่ะห่างเลยอย่างมีนัยสำคัญเลยล่ะทางด้านขวาครับเรียกว่าเป็นการจำลองเครื่องฟอกอากาศไดกินที่ขายในประเทศไทยเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็คือเรากินข้าวในห้องอะไรเงี้ยมันสามารถลดกลิ่นได้จริงๆแล้วของพวกนี้มันต้องคอยเปลี่ยนฟิลเตอร์ด้วยไหมครับคาร์บอนฟิลเตอร์เนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรครับก็สามารถใช้ได้ตลอดสตรีมเมอร์เองก็เช่นเดียวกันแต่ว่าที่จะต้องเปลี่ยนหน่อยก็จะเป็นแผ่นนี้ครับแผ่นเฮปาฟิลเตอร์แต่ของไดกินเองเนี่ยมันมีเทคโนโลยีอิเล็กโทรสแตติกเป็นไฟฟ้าสถิตถ้าโดยสรุปก็คือว่าปกติเนี่ยฟิลเตอร์เนี่ยเขาจะทอยให้มันถี่ๆเล็กๆแต่ของไดกินนะครับจะทอยให้มันห่างหน่อยเสร็จปุ๊บใส่ไฟฟ้าสถิตเข้าไปแล้วใช้ไฟฟ้าสถิตช่วยในการดักจับฝุ่นมันทำให้ฟิลเตอร์เนี่ยตันยากกว่าเดิมดังนั้นอายุการใช้งานเนี่ยมันจะไม่ใช่6 เดือนเหมือนปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 ปีไอเนี้ยมันติดอยู่ตรงส่วนไหนของตัวแอร์ครับสำหรับ HEPA filter กับ Carbon filter เนี่ยอันนี้จะอยู่ในเครื่องฟอกอากาศแต่ว่าในแอร์เองเนี่ยสตรีมเมอร์เนี่ยมีแปะอยู่ที่คอยด้วยเวลาลมมันดูดเข้ามาครับเราจะปล่อยตัวสตรีมเมอร์ตัวนี้เข้าไปโดนลมพวกนั้นนะเพื่อช่วยในการดักจับอันนี้นะครับคือโซนอีกโซนหนึ่งละขยับมาเป็นโซนชื่อ New Value New Value เนี่ยเราพยายามจะนำเสนอครับว่าอากาศเนี่ยมันสร้างอะไรต่างๆนานาได้มากกว่านั้นผมขอนำเสนออุโมงค์นี้ครับผมขอเชิญผู้พี่ลองเข้าไปดูได้ครับอุโมงค์ Human มุดเข้าไปเลยครับตรงนี้นะครับอันนี้คืออุโมงค์ที่เราพยายามจะสร้าง value ใหม่ๆเกี่ยวกับ feeling ของเกี่ยวกับบรรยากาศยังไงผมรบกวนพี่เอสด้านหลังครับจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งกดปุ่มนั้นครับแล้วก็ตัวขวดนั้นด้วยครับขวดจะทำอะไรครับเดี๋ยวตัวบรรยากาศภายในห้องนี้มันจะเปลี่ยนไป
ทำให้เราได้กลิ่นได้เสียงแล้วก็แสงสร้างบรรยากาศใหม่ๆสร้างความตื่นเต้นให้เราเกี่ยวกับอากาศในระหว่างที่เราอยู่ในห้องนะครับขวดนี้สามารถเอาขึ้นมาลองดมได้ครับเพื่อสร้างบรรยากาศ ลองดมลอง อ๋อคือเป็นเซนส์ที่เราเห็นแสง ใช่ครับ ได้ยินเสียง ใช่ครับแล้วก็กลิ่น อันนี้คืออะไรรู้ไหมฮะไฟสีส้มแล้วก็มีเสียงนี้ ไฟผิงฮะ ใช่ครับใช่เราจะรู้สึกร้อนขึ้นมา มัชเมลโล่โทษที Do you feel the temperature? โอเค Do you feel the temperature? อืม Please put the container back. โอเคพอยต์ของผมก็คือว่าการสร้างบรรยากาศแบบนี้ครับด้วยอิโมชันด้วยเสียงด้วยกลิ่นเนี่ยเราเนี่ยมีสินค้าใหม่ในปีนี้ด้วย ที่เราพยายามจะจำลองสิ่งนี้ให้อยู่บนห้องลูกค้าจริงๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเซสชั่นสุดท้ายเดี๋ยวผมพาไป experience ร่วมกันแล้ว เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ การเปิดไปด้วยมีเสียงอะไรไปด้วย เช่นแบบเปิดปุ๊บมีเสียงฝนอะไรอย่างงี้ป่ะ มีอีกที่หนึ่งครับอันนี้จะเป็นตัวกึ่งไฮไลท์ผู้พี่ไปโรงอาหารที่โรงงานผมมาถูกไหมครับซึ่งกล่องเนี้ยคือกล่องที่จำลองโรงอาหารนั้นรวมถึงจำลองตึกนี้ด้วยเพราะว่าโรงอาหารและตึกนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีที่เป็นคอนเซปต์เดียวกันจะเห็นควันออกมานะครับควันพวกนี้ครับคือจำลองฝุ่นที่อยู่ภายนอกจะเห็นว่าควันพวกนี้ครับมันไม่สามารถเข้าไปในห้องน้องพิชอนพุงได้เลยเพราะว่าห้องนี้ครับถูกทำให้มีสภาพ positive pressure การเติมอากาศเข้าไปในห้องนี้ครับอยู่ตลอดเวลาทำให้ห้องนี้มีสภาพเหมือนกับลูกโป่งที่พยายามจะดันอากาศออกไปข้างนอกตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยอากาศภายในห้องน้องพิชอนพุงโรงอาหารรวมถึงที่นี่เนี่ยมันจะสะอาดตลอดเวลาทีนี้เดี๋ยวผมมีแดชบอร์ดหนึ่งให้ดูด้วยว่าคุณภาพอากาศที่ผู้พี่ยืนกันอยู่ที่นี่รวมถึงหายใจอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างจะอยู่ทางด้านนั้นครับแดชบอร์ดเนี่ยครับคือแดชบอร์ดที่วัดค่าจริงนะครับจากภายในโชว์รูมซึ่งเป็นค่าคุณภาพอากาศของโชว์รูมที่นี่เอาที่เป็นเบสิกเลยกันตัว PM 2.5 จะเห็นว่าฝุ่นเนี่ยอยู่เพียงแค่3กว่าไมโครกรัมต่อตารางเมตรแล้วก็เนี่ยผมเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยก็ถ้าเกิดว่าดูตัวค่า PM 2.5 ในพื้นที่นี้ก็จะเป็นเหลืองๆส้มๆหน่อยก็จะประมาณ50ก็จะเห็นว่าในนี้สะอาดกว่ามาก ทำไมคุณบอมใช้จอแบบการเก็บความลับอะครับ เป็นคนแบบมีความลับอะ ไม่ตอนที่ผมไป ตอนที่ผมไปซื้อแล้วมันหมด อ๋อ ก็เลยได้แบบนี้มาโอเคครับโอเค เขาไม่การคนอย่างคุณไงคุณไปมองจอเขาไง ร้อนแล้วเหงื่อออกแล้วเหงื่อออก ผมว่าเขาหัวไวเหมือนกันนะ โซนนี้นะครับคือโซน Product and Solution ก็คือเราจะโชว์ทั้งหมดนี่แหละครับว่า Product ที่เราใช้ในปัจจุบันของไดกินในประเทศไทยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ตัวเนี้ยตัวแอร์บ้านหรือว่าเราเรียกว่า Room Air นะครับมีชื่อซีรีส์ว่า Max Inverter Star Series ตัวนี้ชื่อสบายซีรีส์จะมี2ไลน์อัพใหญ่ๆถามว่าของเราเนี่ยเด่นอย่างไรยิ่งตัวอยู่บนนะครับก็ยิ่งประหยัดพลังงานมากยิ่งตัวอยู่ล่างเนี่ยก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ที่เป็นตัว entry ทั้งหมดเนี่ยคืออินเวอร์เตอร์หมดเลยและจุดเด่นที่สุดของเราเนี่ยตัวนี้ครับคือไม้บรรทัดของฉลากประหยัดไฟเบอร์5ปัจจุบันเนี่ยครับฉลากประหยัดไฟเบอร์5เนี่ยมันมีไล่ระดับที่เป็นเบอร์5ปกติ1ดาว2ดาว3ดาว4ดาวแล้วก็5ดาวที่เราอยากนำเสนอเนี่ยคือตัวนี้ครับ26.50 ตัวนี้ครับคือค่า SER ครับเป็นค่าประหยัดพลังงานย่อมาจาก Seasonal Energy Efficiency Rating ยิ่งค่าสูงเนี่ยก็จะทำให้การประหยัดพลังงานเนี่ยยิ่งสูงมากยิ่งขึ้นเทคโนโลยีหลักๆเลยครับอยู่ที่ตัวคอมเพรสเซอร์ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความที่จะใส่เทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในคอมเพรสเซอร์เพื่อให้การประหยัดพลังงานเนี่ยมันมีค่าสูงมากๆเรามีคอมเพรสเซอร์ที่เป็นแบบของเราเองด้วยทำให้ตัว loss friction ต่างๆนานาภายในคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันน้อยมาก ผมสนใจตรงชื่อรุ่น Max Inverter สบาย อันนี้คือรุ่นที่ขายในเฉพาะไทย ในประเทศไทยครับในประเทศไทย เพราะว่าชื่อมันไทยมาก นี้ผมมี activity ให้ผู้พี่ลองนิดนึงครับลองเปรียบเทียบดูนะครับอันนี้คือของไดกินทั้งหมดเลยส่วนอันนี้คือของซัมวันครับผู้พี่ลองเคาะดู เป็นเรื่องแมททีเรียลละ อันนี้ฟังเสียงก็พอจะเข้าใจเลย จะเห็นว่าต่างกันมากพลาสติกแมทเทียลที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นพลาสติก ABS ดียังไงนะครับเพราะว่ามันหลังจากที่มันหมดอายุการใช้งานเนี่ยมันสามารถเอาไปทำรีไซเคิลจะเอาไปทำอะไรต่อเนี่ยมันสามารถทำได้เลยเราค่อนข้างจะโฟกัสเรื่องความยั่งยืนและซัสเทนนะครับตัวนี้เลยขยับมาในบ้านที่ใหญ่ขึ้นแอร์ฝั่งฟ้าสีทิศทางชัดเสร็จครับจริงๆจุดเด่นของตัวนี้เลยเนี่ยมันคือสวยแน่ๆแหละอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่หลายๆท่านอาจจะนึกไม่ถึงก็คือลมของเครื่องเนี่ยครับมากกว่าลมเครื่องเนี่ยเกือบ2 เท่าถามว่าลมมันเยอะกว่าแล้วมันดียังไงมีข้อดีอยู่2จุด1คือเวลาเราไปติดจริงๆเนี่ยเราอาจจะใช้ BTU ที่ต่ำกว่าก็ได้ต่ำความต้องการแล้วลมเนี่ยมันกระจายไปสูงทั่วมุมห้องได้เองซึ่งแบบนี้มันอาจจะกระจายไปไม่ถึงและอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยด้วยความที่ลมมันเยอะเนี่ยไดกินเนี่ยมีกิมมิคหนึ่งถ้ามองที่ตัวนี้ก่อนครับจะเห็นว่ามีตารางอยู่คือแผ่นกรอง PM 2.5 ขนาดใหญ่ปกติเนี่ยเวลาเราเห็นแบรนด์เครื่องปรับอากาศโฆษณาเรื่อง PM 2.5 เนี่ยแผ่นมันก็จะเล็กๆใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยเราใช้แผ่นขนาดนี้เลยทีเนี้ยแค่มีแอร์ดีไซน์แบบนี้ครับ
ที่บ้าน แล้วเอาตัวเนี้ยเข้าไปใส่เท่ากับเรามีเครื่องฟอกอากาศที่ฟอกอากาศได้ในระดับ100 ตารางเมตรแถมเป็นแอร์ในตัวด้วยเพราะว่าลมมันเยอะมันก็สามารถถ่ายเทได้แรงขึ้น แล้วตัวเนี้ยราคามันเข้าถึงได้ อันนี้หมายความว่าถ้ามันมีตัวมาตรฐานของไดกินคุณสามารถซื้อนี้ไปติดได้เลย ดีไซน์นี้ครับไม่ว่าจะรุ่นไหนสามารถซื้อตัวนี้เข้าไปแล้วแทรกเข้าไปได้เลยครับ อย่างที่บอมบอกไว้ว่า 1 แผ่นอาจจะหลายปีด้วยใช่ไหมครับ สำหรับตัวนี้ไม่ใช่อิเล็กโทรสแตติกครับตัวนี้อายุการใช้งานจะอยู่ที่6 เดือนถึง 1 ปี แต่ว่าคือในแง่ของการใช้งานจริงมันคุ้มค่าตรงที่ว่าปกติเครื่องฟอกอากาศมันต้องหาปลั๊กเข้าไปเสียบแล้วก็ต้องวางได้แค่มุมห้องมันจะไม่สามารถวางกลางห้องได้เช่น living room เราสวยๆอะไรเงี้ยครับตรงแบบเนี้ยมันจะเป็นคำตอบมากกว่าถือไว้ได้เลยนะครับถ่ายไปส่งให้เมียดูครับเมียจะได้สบายใจขึ้นเรื่องอากาศดีเพราะว่านี่น่าจะไปซื้อเติมเหมือนกันใช่ตัวนี้เนี่ยครับคือ UV steamer ที่โรงอาหารเนี่ยจะติดอยู่สักประมาณ 3-4 ตัวถ้าวัดที่ปริมาณลมครับตัวแคสเซ็ต1ตัวเนี่ยอาจจะได้ถึงประมาณ80 ตารางเมตรถึง100 ตารางเมตรเลยเพราะฉะนั้นจริงๆอาจจะไม่ต้องเปิดลมเย็นมันก็ได้เปิดแค่พัดลมอย่างเดียวมันก็กลายเป็นเครื่องฟอกอากาศขนาดใหญ่ให้เราได้แล้วโดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กวางกลางพื้นเลยตัวนี้พิเศษกว่าตัวเมื่อกี้อย่างไรอันนี้เป็น UV เราใส่หลอด UV เข้าไปด้วยพอมันดูดลมเข้าไปเสร็จปุ๊บUV เนี่ยมันจะฉายเข้าไปช่วยด้วยการพวกฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียต่างๆนานาได้แล้วตัวเกรดของฟิลเตอร์ของตัวนี้ครับเป็นเกรดที่สูงกว่าตัวนู้นด้วยแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นไอแสง UV แบบนี้เราคาดหวังมันจะฆ่าพวกเชื้อโรคประเภทไหนหรืออะไรที่มันแตกต่างจากการดูดหรือว่าต่างๆครับตัว UV ตัวนี้ครับแลบที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีผลทดสอบกับไวรัสต่างๆนานาแบบเยอะมากๆเลยแต่ว่าที่เราโฟกัสในช่วงที่ผ่านมาที่เราทำทดสอบก็จะเป็นตัวโควิดเนาะพวกนี้ครับผ่านการทดสอบกับการฆ่าเชื้อตัวโควิดมาทั้งหมดเลยภายในสักประมาณไม่เกิน4 ชั่วโมงครับจะได้ในระดับประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ละเราจะพูดถึงไอ้ตัวนั้นไหมครับชอบเรื่องอะไรสกินใช่ไหมสกินมันสวยอ่ะอันนี้มันคือถือเป็นคัสเซ็ตป่ะอันนี้ก็คือแคสเซ็ตเหมือนกันแต่เป็นแคสเซ็ตฝั่งฝ้า2 ทิศทางอันนี้ต้องบอกว่าฮิตมากเลยในญี่ปุ่นเพราะอะไรครับผมเดาว่าอาจจะเป็นเพราะโครงสร้างของอาคารญี่ปุ่นนะครับมันจำเป็นที่จะต้องมีสตรัคเจอร์ที่กันเรื่องแผ่นดินไหวหรือเรื่องต่างๆนานาที่มากทำให้พื้นที่ติดแอร์4 ทิศทางเนี่ยมันมีมากไม่เพียงพอและอย่างแอร์ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีฮีเตอร์ในตัวใช่ไหมครับใช่ครับทำความร้อนแล้วมันจะทำให้บอดี้ของเครื่องมันต้องใหญ่กว่าที่ประเทศไทยป่ะครับไม่ใหญ่กว่าอย่างมีนัยสำคัญเลยครับเพราะว่าในวงจรน้ำยาเมื่อกี้ครับที่ผมแนะนำไปในช่วงแรกเนี่ยมันมีแค่อุปกรณ์ที่เรียกว่า 4-way valve เพิ่มขึ้นมา 4-way valve นี่มีหน้าที่ทำหน้าที่ในการสับน้ำยาครับแต่ปกติเนี่ยในห้องจะเย็นข้างนอกจะร้อนใช่ไหมครับ 4-way valve จะสับกลับให้ข้างในร้อนแล้วข้างนอกเย็นแทนก็คือเหมือนย้อนน้ำยาวิ่งกลับด้านอย่างนี้ป่ะใช่ครับโดยที่ทฤษฎีเนี่ยเหมือนกันเลยเพียงแต่แค่ย้อนน้ำยาเท่านั้นเองผมเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นผมยืนตรงคอมเพรสเซอร์ข้างนอกคอมเพรสเซอร์มันเย็นจังวะตอนแรกคิดว่าจะมาเอาอุ่นไงภาพแรกคือไอ้กูยืนตรงคอมเพรสเซอร์มันทั้งอุ่นเนี่ยพอเดินมาคนคิดจีเนียสมากนะแค่กลับด้านคือถ้าเป็นเราก็คือเอาแอร์ไว้ด้านนอกเอาคอมเพรสเซอร์ไว้ด้านในก็จริงไอ้แนทมึงก็คิดได้นะไอ้มึงก็คิดได้นะมันก็ไม่แย่นะถามคุณบอมสมมุติว่าพอหน้าหนาวปั๊บเรารู้สึกว่าไม่มีใครดับจะมีอะไรช่างแอร์มาฮัลโหลได้กินนะครับขอสลับคอยร้อนคอยเย็นหน่อยครับวับจริงๆมันก็ทำงานอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับแต่เสียงมันจะดังถูกไหมฮะเสียงดังด้วยแล้วก็ตัวที่อยู่ข้างในห้องครับไม่ได้ออกแบบมาไว้สำหรับการอยู่ด้านนอกทนความร้อนไม่ไหวพังง่ายช็อตง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับมีขายไหมครับแบบมีฮีเตอร์ในตัวในประเทศไทยสำหรับไดกินเนี่ยเรายังไม่ได้นำเข้ามาอยู่บ้านเรายังต้องฮีเตอร์อยู่หรอไปต่อครับเดี๋ยวผมถามคำถามแรกก่อนพวกพี่คิดว่าตู้เนี่ยที่พวกพี่เห็นนะครับทำความเย็นพื้นที่ได้สักเท่าไหร่500 1,000 400ผมให้400 500เยอะไปครับเยอะไปหรอคือตู้เนี่ยครับจริงๆแล้วฟุตปรินท์ที่ใช้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ1 ตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับ1ตู้เนี่ยมันสามารถคุมพื้นที่ได้อยู่สักประมาณ200 ตารางเมตรเพราะฉะนั้นจริงๆ1ตู้เนี่ยอาจจะได้ทั้งบ้านทั้งหลังก็เป็นไปได้ถ้าเราอยากจะตกแต่งรอบบ้านให้เป็นฟาสาดอะไรเงี้ยครับอย่างที่นี่เองเนี่ยมีตัวนี้ครับอยู่400ตู้คิดว่าเพนพอยต์ของในประเทศไทยเนี่ยในการพังของแอร์เนี่ยน่าจะมีไม่กี่อย่างหนึ่งเนี่ยผมว่าต้องติดอันดับแน่ๆคือจิ้งจกเข้าไปช็อตตัวเนี้ยเราก็เลยออกแบบให้จะเห็นว่าตามช่องสายไฟต่างๆเนี่ยครับมันมีซีลกันหมดเลยคุณผู้ดูที่เป็นจิ้งจกด้วยนะครับ ถ้าเห็นตู้ของไดกินสบายๆเลยเพราะว่าไม่ช็อตแน่นอนตัวนี้ครับคือเจเนอเรชันที่6ตัวที่เราทำการตลาดในปัจจุบันแต่ในอนาคตอันใกล้เนี่ยครับไดกินเนี่ยจะไปในความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นเราจะเปลี่ยนตัวน้ำยาแอร์ครับจากน้ำยาแอร์ที่เรียกว่า R410A เป็น R32 ซึ่งพอมันเป็น R32 แล้วเนี่ยหลังจากที่เราดีไซน์ระบบใหม่แล้วเนี่ยตัวก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยให้สู่ชั้นบรรยากาศเนี่ยน้อยลงกว่าเดิม 80% ก็เป็นโปรดักต์รักโลกมากยิ่งขึ้นยั่งยืนมากยิ่งขึ้นครับแต่ว่าต้องบอกงี้นะครับคือราคามันสูงก็จริงแต่ถ้าเรานับเทคโนโลยีเนี่ยอันเนี้ยสมมติว่าเราใช้ Air Fix Speed แล้วกันค่าไฟ100 บาทอินเวอร์เตอร์70 บาทตัวนี้ครับจะอยู่ที่50 บาทประหยัดจริงๆต่อไป
ขยับไปในตึกใหญ่สุดเลยครับเทคโนโลยีนี้นะครับคือ Chiller คือเครื่องอัดน้ำเย็นมันจะทำงานร่วมกับ Cooling Tower เอาไว้ใช้กับพวกห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพเนี่ยผมคิดว่าทุกตึกเลยถามว่าไดกินเนี่ยมีความยั่งยืนอย่างไร2ตัวนี้ครับอันนี้คือคล้ายๆเป็นแกนของมอเตอร์ที่ใช้ในการอัดน้ำยา Chiller ตัวนี้คือแกนแบบปกติสามารถลองหมุนได้ครับ conventional bearing จะเห็นว่าเราจะเป็นที่เราต้องออกแรงซึ่งแรงของพี่คัตโตะเนี่ยเปรียบเสมือนกับค่าไฟ energy ที่เราต้องใส่เข้าไปถึงจะเกิดการหมุนถึงจะเกิดการอัดน้ำยาได้แต่ในทางกลับกันครับด้านนี้ magnetic bearing ตัวนี้ครับมันหมุนตลอดไปเพราะมันไม่มี friction ตัวนี้ครับใช้หลักการเดียวกับรถไฟฟ้าชินคันเซ็นทำให้มันสามารถหมุนได้ตลอดโดยที่มันไม่มี friction ไม่มีแรงเสียดทานคุณเห็นความดึงบ้างเพราะว่ามันไม่ได้วางอยู่มันไม่มีจุดสัมผัสมันคือลอยอยู่เลยการทำแบบนี้ครับทำให้แน่นอน friction น้อย energy saving สูงมากรวมถึงไม่จำเป็นต้องมีน้ำมันในการหล่อลื่นตัวแมชชีนด้วยลดขยะได้ลดขยะที่เป็นออยล์ได้ฝั่งนี้จบแล้วฝั่งนี้ยังหมุนอยู่เลยสุดท้ายครับอันนี้ก็เหมือนกันครับมารุโตะเนี่ยครับคือชื่อเทคโนโลยี AI ของไดกินที่คุมตัวอุปกรณ์ต่างๆในโรงอาหารที่ผู้พี่ไปมาเคยสงสัยกันไหมครับว่าปรับอุณหภูมิห้อง25กับปรับอุณหภูมิห้อง20ค่าไฟต่างกันขนาดไหนเนี่ยแหละครับคืออันดับแรกเนี่ยตัว AI ตัวนี้มันจะพยายามที่จะซิมูเลตให้ว่าควรจะต้องเป็นเท่าไหร่แล้วมันจะทำให้เกิดขึ้นจริงด้วยอย่างเช่นนะครับจะเห็นว่าตัวที่20องศาเนี่ยคือเส้นล่างสุดถ้าเราไปดูที่ค่าไฟเนี่ยจะเห็นว่ามันอยู่ที่600หน่วยแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับอุณหภูมิให้เป็นสัก23-24ก็พอจะเห็นว่าจาก600หน่วยเนี่ยเหลืออยู่แค่ประมาณ30กว่าหน่วยแต่เนี่ยต้องเกิดจากการที่ตัว AI เนี่ยช่วยในการ optimize ด้วยนะครับช่วยในการ optimize พื้นที่หน้างานให้มันสามารถ energy saving ได้จริงๆนอกจากนี้ครับตัวนี้มันไม่ได้ทำงานด้วยการปรับอุณหภูมิห้องอย่างเดียว AI ตัวนี้ครับมันเป็น cloud มันจะไปลิงก์กับข้อมูลของ weather forecast กับกรมอุตุรวมถึงไปทำการ study behavior พฤติกรรมภายในห้องของผู้ใช้งานแล้วมันก็จะไปปรับให้ตัวแอร์เนี่ยครับไม่กินพลังงานมากจนเกินไปในแต่ละช่วงเวลาซึ่งอันนี้เวลาเราซื้อแอร์ของไดกินไปใช้ตามบ้านอาจจะไม่จำเป็นต้องมีใช่ไหมครับใช่ครับแต่สำหรับสำนักงานโรงงานใหญ่ๆมีตัวนี้น่าจะช่วยครับอันนี้ที่ผมเล่าให้ผู้พี่ฟังตอนแรกที่เป็นอุโมงค์ใช่ไหมครับแล้วก็พาผู้พี่ไปดมกลิ่นฟังเสียงฟีลลิ่งต่างๆนานาเนี่ยเราสร้างสรรค์ให้มันเกิดขึ้นจริงละเป็นโปรดักที่เราขายแล้วในปีนี้เดี๋ยวผมเชิญผู้พี่เข้าไปเพื่อไป experience ร่วมกับผมเลยครับไอ้กลิ่นตะไคร้นี่คือมาจากห้องนี้เหรอใช่ครับตัวนี้ครับคือแบรนด์คอนเซปต์ใหม่เรียกว่าเป็นแบรนด์ใหม่จากไดกินเลยนะครับชื่อแบรนด์ว่า Air Creator เราพยายามจะสร้างสรรค์อากาศให้มันมีเรื่องของฟีลลิ่งเข้ามาเกี่ยวข้องเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นอย่างตัวที่พี่อยู่ในห้องเนี่ยครับผมเปิดไลฟ์สไตล์แอร์คาร์ที่เรียกว่าฟิตเนสอยู่เราสร้างบรรยากาศในห้องนี้ให้เหมือนกับคนรุ่นใหม่ออกกำลังกายโยคะในคอนโดอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราออกกำลังกายแล้วเรามีแอคทิวิตี้ที่ดีมากยิ่งขึ้นมีฟีลลิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้วตัวกลิ่นล่ะครับมันมาจากอะไรครับตัวกลิ่นเนี่ยมาจากตัวนี้ครับเครื่องนี้ซึ่งมันลิงก์กันอย่างเงี้ยใช่ครับ Air Creator คือ3สิ่งเนี่ยครับเป็น3เหลี่ยมเป็นตัวเครื่องปรับอากาศตัวเครื่องฟอกอากาศที่ปล่อยกลิ่นได้แล้วก็แอปพลิเคชัน Air Creator จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เราทำเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Air Card ที่เลือกได้เนี่ยมันก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายอันนี้ออกกำลังกายเรามี Air Card Sleep ด้วยพอเป็น Air Card Sleep ครับถ้าสมมติว่าเราอยากได้กลิ่นอโรมาแบบไหนเราก็สามารถเลือกได้หรือเราไม่อยากให้มันมีกลิ่นอโรมาเราก็สามารถเลือกได้หรือจะปล่อยให้มันเป็นพรีเซตก็ได้เราแค่เลือกว่าเราอยากจะนอนกี่โมงจะตื่นกี่โมงตัวนี้มันก็จะทำงานให้หมดเลยทั้งตัวเครื่องปรับอากาศเครื่องฟอกอากาศแล้วถ้าเกิดเป็นชิลเอาท์ครับมันจะเป็นยังไงครับต้องบอกว่ามีกิมมิคด้วยความที่ไดกินเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นใช่ไหมครับเราก็เลยไปสตัดดี้ลมบนภูเขาลูกหนึ่งคารุอิซาวะแล้วเรามาจำลองลมของแอร์เนี่ยเพื่อเป่าให้มันเหมือนกับเราอยู่บนภูเขาเฮ้ยรู้สึกมันจะแบบแรงแล้วก็สลับกับเบาเล็กๆให้มันเหมือนแบบมีลมโชยเหมือนลมโชยแล้วอโรมานี่เราเลือกหลายๆอันมาใส่เพิ่มได้ไหมครับแบบว่ามีหลายๆกลิ่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือในนี้ครับมันใส่ได้ทั้งหมด4กลิ่นจะเห็นว่ามี4ขวดซึ่งตอนนี้ผมใส่ไปทั้งหมด4กลิ่นจะได้เหมาะกับหลายๆไลฟ์สไตล์แล้วจริงๆแล้วมีกี่กลิ่นครับด้วยความที่คนเนี่ยชอบกลิ่นที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าสามารถเลือก Aroma Essential Oil เนี่ยมาใส่ได้ตามต้องการจากที่อื่นจากที่แบรนด์อื่นก็ได้โอ้ดีครับเผื่อว่าชอบแบบน้ำหอมจากยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นเข้ามาเติมตรงนี้ตัวกลิ่นเนี่ยครับหลายคนอาจจะชอบเบาๆหลายคนอาจจะชอบแรงๆมันปรับเลเวลได้ด้วยเดี๋ยวนะครับผมแยกก่อนแล้วเจ้าตัวนี้สามารถทำงานกับ Air Daikin รุ่นอื่นได้ไหมฮะสำหรับฟังก์ชัน Air Card เนี่ยคือการทำงานร่วมกันของ2ตัวนี้โดยเฉพาะแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อตัวนี้แยกไปอย่างเดียวเนี่ยตัวกลิ่นต่างๆนานาเนี่ยมันยังสามารถทำงานได้อยู่แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ทำงานแบบ Air Card ที่เราใส่ AI เข้าไปให้มันคิดให้แล้วว่าแต่ละช่วงเวลาต้องเป็นยังไงบ้างตัวนี้ที่หน้าตามันดูน่ารักดีอย่างเงี้ยตัวนี้ชื่อรุ่นว่าอะไรครับตัวนี้คือ Air Creator เลยครับ Air Creator ตอนนี้มี2 Product ด้วยกันปีแรกก็จะมีตัวนี้ครับเป็น Air Creator ที่เป็น Air Conditioner หรือว่าตัว Air แล้วก็ตัวนี้ครับ Air Creator AD ย่อมาจาก Aroma Diffuser เป็นเครื่องฟอกในตัวด้วยมี HEPA อยู่ในนี้ด้วยนุ่ม
นะ อย่าเพิ่งซื้อ อะไร จะกดสั่งซื้อเลยไม่ได้ อยากได้อยู่ Air Creator เดี๋ยวเพิ่งซื้อครบถ้วนแล้วใช่ไหมครับ ผมฝากสุดท้ายนิดนึงนะครับ ที่นี่นะครับคือฟู5สยามนะครับ ตั้งอยู่ที่อาคารสยามปทุมพันธ์เฮาส์นะครับผมเป็นแหล่งเรียนรู้เทคโนโลยีด้านอากาศนะครับสำหรับไดกินเองเนี่ยเราพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษานะครับการออกแบบการติดตั้งนะครับตัวโปรดักต์เนี่ยเราพร้อมทุกไลน์อัพเลยที่เรานำเสนอมาในวันนี้นะครับรวมถึงบริการหลังการขายนะครับการดูแลพี่ๆช่างต่างๆนานาเนี่ยไดกินเองเนี่ยก็มี System Service หลังบ้านที่ช่วยดูแลทุกท่านเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับไดกินนะครับ Perfecting the Air สร้างอากาศดีเพื่อคุณครับ ขอบคุณทั้งศูนย์นวัตกรรมแล้วก็ขอบคุณทางโรงงานด้วย เพราะว่าเปิดให้ดูหมดเลย เรียกว่าดูครบ ยังไงวันนี้ก็อยากจะบอกทางไดกินนะครับเพิ่มความรู้ให้นิดนึงนะว่าโปรดักต์ของเขานะครับไม่ได้มีแค่คอยเย็นและคอยร้อน ยังมีคอยเธอมานานแสนนานทรมานไม่ทันนะดิ มันดูเป็นรายการคนแก่ไงไม่รู้ของพวกเรา ของกูจืดเลยของ